ถ้าสำหรับพี่ว่าไม่เคยทะเลาะกันคือทะเลาะกันคือต้องแบบมึงเป็นอะไรคือมันทะเลาะกันแต่ว่าถ้าไม่เข้าใจหรือมีความเห็นที่แตกต่างกันแล้วรู้สึกว่าไม่พูดกันในบางจังหวะที่ผ่านมามันเกิดขึ้นได้อะคือพอมันอยู่ใกล้กันทำงานด้วยกันลิ้นกับฟันอะไรเงี้ยมันเป็นธรรมชาติเจ็บก็ต้องพักแป๊บหนึ่งจะให้เคี้ยวข้าวต่อเลยจังหวะนี้ก็คงไม่ใช่อะไรเงี้ยพี่มายเขาเป็นดินนะแล้วโบเป็นน้ำอ่ะโอเคคืออย่างน้อยดินเนี้ยจะซับน้ำไว้แล้วพอถึงเวลาที่ต้องใช้น้ำอ่ะดินมันสามารถที่จะบีบแล้วมันมีน้ำออกมาได้ดินที่ต้องใช้ให้มันสร้างความแข็งแรงอ่ะน้ำสามารถแบบปลีกตัวออกไปก่อนได้ไปสร้างความแข็งแรงหรือว่าน้ำที่ต้องการการปรับตัวและลื่นไหลเยอะๆเนี่ยสามารถไปได้ทีแรกจะเป็นดินเหนียวไม่เป็นก็ได้เป็นดินร่วนก็ได้ เป็นดินร่วน น้ำไหลผ่านไม่ได้ ดินร่วนแล้วกันเดี๋ยวพี่เป็นดินร่วนเองคือผมว่าการทำความเข้าใจคนอื่นก็สำคัญในสเตจของคำถามนี้ที่บอกว่าเฮ้ยมันจะไม่เหลิงได้ไงวะอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำความเข้าใจตัวเองว่าเราอะไรยังไงการ give and take ความสุขมันคือสิ่งที่อยู่ในหัวเราอะครับดังนั้นซึ่งเวลาเราได้รับคำชมอะไรมาเราก็ต้องอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงอะเพราะว่ามันต้องถามตัวเองอยู่เสมอว่าเราคือใครเราอยู่ที่ไหนเราเริ่มจากอะไรเราไม่ได้กำลังเต็มที่อยู่คนเดียวมันมีหลายคนที่เต็มที่อยู่วันนี้เราได้ให้อะไรใครบ้างเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งคำถามที่เราต้องถามตัวเองความฝันหรือเป้าหมายผมมีหลากหลายครับมันเหมือนบ้านอะห้องของความสุขผมคือการอยากเป็นนักดนตรีที่สร้างสรรค์งานแบบของเราการเป็นนักแสดงก็เป็น living room อีกเวลาเพื่อนมาบ้านใครเห็นเราเขาต้องมาเจอห้องนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือ enjoy ในการแต่งบ้านต่อเติมบ้านถึงแม้ว่าบ้านหลังนั้นมันยังไม่แบบ 100% น่ะแต่กำลัง enjoy อยู่โปก็อยากทำงานเบื้องหลังเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันเป็น process ที่มันสามารถส่งต่อให้กับคนได้กว้างสมมตินะวันนี้โปมีความสุขต่อให้โปจะอยู่เบื้องหน้าเป็นนักแสดงหรือต่อให้โปจะอยู่เบื้องหลังที่คิดงานแล้วฝากคนอื่นถ่ายทอดไปเพราะว่ามันสามารถส่งความสุขได้กว้างถ้าเป็นผู้กำกับแล้วอะบทพ่อสมมติอีก20 ปี เรียกได้นะแต่ถ้าพ่อหล่อเกินไปลูกจะทำไงสวัสดีครับและนี่คือ The Story of มายภาคภูมิและอโปนัทวินครับเร็วนั่งไปเร็วอะไรเนี่ยมันจะนั่งยากอะไรนี่จะนั่งยากอะไรเคยคิดไหมว่าตัวเองจะมายืนอยู่แถวหน้าของวงการซีรีส์วายที่มีแฟนคลับอยู่ทั้งในประเทศและต่างประเทศไม่เคยคิดครับส่วนตัวนะผมไม่เคยคิดเพราะไม่รู้ว่าแถวหน้าแถวหลังคืออะไรยังไงด้วยผมไม่ได้แบบมันต้องแถวหน้านะมันต้องอยู่ข้างตรงไหนแต่ผมว่าคือครั้งแรกที่เลือกที่จะมาทำวงการบันเทิงเต็มตัวของผมก่อนเนี่ยผมรู้สึกว่าอยากได้ลองและอยากได้มา give and take พลังงานความสุขบางอย่างเพราะเราเป็นคนเสพงานบันเทิงมาตลอดตั้งแต่เด็กอะวันนึงที่เรามาอยู่ตรงนี้มันน่าจะสนุกและน่าจะทำให้คนอื่นมีความสุขได้ง่าย inspire คนได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยมันเป็นแค่นั้นเองเอาจริงโปคิดนะไม่ใช่แค่วงการนี้นะแต่คือหมายว่าคือโปคิดว่าโปเป็นนักแสดงโปก็หวังว่าจะดังสักวันหนึ่งก็เคยมีคนถามนะว่าอยากดังไหมโปบอกว่าอ้าวไม่ว่าจะทำงานอะไรเราก็ต้องอยากที่ success กับสิ่งนั้นสิเพราะไม่งั้นโปตั้งกล้องเล่นอยู่บ้านดีกว่าเพราะสุดท้ายไอชีวิตจริงมันคือสิ่งที่เราสามารถวัดผลได้ว่างานของเรามันเป็นที่ยอมรับหรือเปล่าเมื่อโปตั้งกล้องอยู่บ้านแล้วเล่นเองแล้วโปรู้สึกว่าโอเคอันนี้โปรู้สึกว่าดีแล้วมันก็จะดีแค่เราไงแต่ในมุมของโปคือโปอยากได้การยอมรับในวงกว้างเพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ในมุมต่างๆว่าอ๋อโอเคการแสดงแบบนี้การปฏิบัติตัวแบบนี้การวางตัวแบบนี้การสื่อสารแบบนี้อันนี้คือสิ่งที่คนทั่วโลกเขาเข้าใจเราต้องอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงเราไม่สามารถที่จะอยู่ในโลกแค่ของเราได้มันใหญ่นะมันใหญ่จิตกว่าจินตนาการหรือว่าดูในวิดีโอมันใหญ่กว่ามากเลยคือในวิดีโอสมมุติว่าแบบเราเห็นในพื้นที่ที่มันแบบคนเยอะๆคือเราเข้าใจแค่ในเชิงสมองในเชิงที่ตาดูแต่พอเราได้สัมผัสจริงๆโหมันมีพลังงานมันมีเสียงมันมีสัมผัสในทุกๆสิ่งที่เราสามารถรับตรงนั้นได้ว่าโหเอาแค่มุมมองโปแล้วกันโปคิดว่าโอ้ต้องคุมดีๆเหมือนกันนะเวลาเราได้รับคำชมหรือว่าเราได้รับพลังงานอะไรที่มันเยอะๆถ้าเราไม่สามารถที่จะ manage ตัวเราได้แปลว่าเราก็จะบอกว่ามันจะกรวิดวินแล้วสองคนวิธีการดึงมันยังไงให้เราอยู่กับที่หมายว่าอยู่กับตัวเราเอง
คือผมว่า mindset สำคัญส่วนผมก่อนเนาะผมว่า mindset สำคัญมากอย่างที่บอกผมมา give แล้วก็ take อ่ะของความสุขผมให้อย่างเดียวมันคงมันล้นนะ มันสวยหรูเกินไปป่ะ เออ แต่มารับอย่างเดียวไม่ได้ ใช่ การ give and take ความสุขมันคือสิ่งที่อยู่ในหัวเราอะครับดังนั้นคือเราไม่ได้มีตั้งธงว่ามันต้องดังหรือไม่ดังขนาดไหน แต่เราต้องทำทุกงานให้มันดีที่สุด ซึ่งเวลาเราได้รับคำชมอะไรมาเราก็ต้องอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงอะสุดท้ายแล้วเราก็มองเป็นข้อดีแหละ แต่ว่าก็ไม่ได้หลงตัวเอง เพราะว่ามันมีคนที่เก่งกว่าเราอยู่แล้วในทุกด้าน แต่ว่าความยูนิคที่เป็นเราอ่ะมันสำคัญผมมองงั้นนะฮะ เพราะว่ามันต้องถามตัวเองอยู่เสมอว่าเราคือใครเราอยู่ที่ไหน เราเริ่มจากอะไร สมมุติถ้าเราจำได้ว่าภาพที่เราอยู่ครอบครัวตอนเด็กๆหรือภาพที่เราอยู่คนใกล้ตัวตอนเด็กๆเราเป็นยังไงคิดว่ามันจะเติมเต็มสิ่งเหล่านี้ได้เรายังคงเป็นเหมือนเดิมไหมเรายังคงพูดจาเหมือนเดิมไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคิดว่ามันเป็นสิ่งที่โชคดีที่มันติดตัวเราในฐานะคนไทยมีอยู่แล้วมันคือความถ่อมตัวมันจะไม่ได้แบบเฮ้ยฉันก็เจ๋งอย่างนี้เพราะว่าเหมือนพอเรา humble เสร็จปั๊บเราก็จะย้อนกลับมามองตัวเองคือไม่ว่าจะเป็นแฟนๆหรือใครหรือคนรอบตัวผมคิดว่าพวกเขาก็มีหัวใจเขามีความรู้สึก คือผมว่าการทำความเข้าใจคนอื่นก็สำคัญในสเตจของคำถามนี้ที่บอกว่าเฮ้ยมันจะไม่เหลิงได้ไงวะอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำความเข้าใจตัวเองว่าเราอะไรยังไงคือใครอยู่ตรงไหนที่มาเป็นยังไงใช่ไหมแต่การเข้าใจคนอื่นก็สำคัญในวันที่เราไม่แน่ใจเฮ้ยไอ้สิ่งที่เขาทำอย่างนั้นน่ะเขาต้องการอะไรเขาสื่ออะไรนึกออกไหมฮะเราก็มีความพิเศษในใจเราของผมเนี่ยที่ต้องแบบเอ๊ะจริงๆแล้วเขาต้องการอะไรอย่างเงี้ยพยายามทำความเข้าใจเขา วันนี้เราได้ให้อะไรใครบ้างอ่ะเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งคำถามที่เราต้องถามตัวเองเหมือนกัน ด้วยครับ ก็คือจะถามตัวเองอย่างนี้อยู่ตลอดเวลามี ใช่ คำถามตัวเองแล้วก็มีคำตอบให้ตัวเอง จริง ๆคำตอบมันไม่ได้มาแต่แค่เรานะมาจากคนรอบตัวด้วยนะ ด้วยครับ สมมติถ้าเราบอกว่าอันนี้ใช่แต่คนรอบตัวบอกว่าโอ้อันนี้ไม่ได้เลยมันก็ต้องคิดนะ ผมว่าชีวิตจริงถูกหรือผิดมันไม่ใช่คำตอบว่าเฮ้ยเราต้องไปหาครับมันคือความเหมาะสมความพอดี คือถ้าที่อื่นผมจะบอกตลอดว่าเอ้ยความพอดีมันสำคัญสวิตช์สปอตความพอดีอะไรอย่างเงี้ยมันคือสิ่งที่สำคัญ แล้วเคยรู้สึกอิ่มตัวกับวงการหรือเปล่าคะ ไม่เคยรู้สึกอิ่มตัวเลย ไม่เคยอิ่มตัวเพราะวงการผมมองหลากหลายในเรื่องเพลงอีกในจะเรื่องการแสดงก็มีหลากหลายแบบ ยังไม่ได้เล่นหนังผีเลยอ่ะอยากมีผีขี่คอ อยากมีคนขี่คอ คือมันมีอีกหลายอย่างที่เรายังไม่ได้ลองทำการอิ่มตัวอาจจะยากครับไม่เคยรู้สึกอย่างนั้นเลย แต่สิ่งที่พี่มายพูดจริงนะเพราะพี่มายโปรเจอคนมาค่อนข้างเยอะพี่มายคือหนึ่งในคนที่โปรแบบ respect กันนะโปรรู้สึกว่าทุกครั้งที่โปรทำงานเขาขนาดนี้เป็นคนใกล้ตัวนะทำงานเขาอะไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่เขาแบบเกลียดว่ะ หรือว่าแบบทำแบบขอผ่านไปทีไม่เคยต่อให้งานเล็กงานใหญ่หรืองานสบายๆหรืองานที่แบบซ้ำๆเหมือนเดิมอะเขาไม่เคยเลยแล้วคือผมก็เชื่อกับสิ่งที่เขาพูดนะผมรู้สึกว่าแบบอันนี้มันน่า respect อะคืออย่างของโปยังเคยมีเลยโปเคยมีแบบอันนี้เราชินละเราก็ทำแบบเดิมๆแต่เสร็จปั๊บมันเหมือนมันก็จุดประกายกับตัวเองขึ้นมาว่าแบบมันได้เหรอกับการที่แบบทำสิ่งที่เราคุ้นเคยแล้วเราแบบเบื่อเขาอะทั้งที่จริงๆแล้วมันมีคนได้รับอีกมากมายเราไม่ได้กำลังเต็มที่อยู่คนเดียวมันมีหลายคนที่เต็มที่อยู่แล้วที่สำคัญคือแฟนๆ โหเต็มที่กับเราอีกหลายๆ ใช่ ที่หลายๆ ต่อให้ ที่ ไม่ว่าจะทำอะไรเขาก็แบบยังซัพพอร์ตอ่ะต่อให้ เต็มที่ บางที มาก เขาซัพพอร์ตเราแต่เขาก็ดูงงว่าเอ๊ะเธอกำลังทำอะไรอยู่แต่ฉันก็ยังซัพพอร์ตเธอฉันเห็นเธอมีความสุขนะแฮปปี้ซึ่งเราก็แฮปปี้ได้เห็นเขามีความสุขอย่างบางคนคือแบบโอ้มาแต่เช้าหรือแบบโอ้นั่งรถมาไกลแต่หรือว่าแบบนั่งรอคอยเวลา หรือ ที่ มี แบบ ไอเดียแปลกๆมานำเสนอระหว่างนั่นนู่นนี่อะไรครับ มันล้ำค่า ครับ มันไม่ใช่ พลังงานเยอะ มันไม่ได้เป็นเรื่องเงินละ 好的，有请คุณอาโบนัทวินช่องท้ายขอเรียนเชิญคุณอาโบนัทวินช่องท้ายขึ้นเวทีรับรางวัลครับผม ผมว่าประสบความสำเร็จมาไกลมากๆแล้วครับความสำเร็จแรกอ่ะถ้าเกิดว่าเท่าที่โปจำได้อ่ะมันคือการที่โปอ่ะขึ้นไปร้องเพลงมันจะมีครั้งแรกที่โปออกไปร้องเพลงกับเนี่ยพวกพี่ไมค์แก๊งๆเนี่ย ใช่ ใช่ว่าพวกเราจะไปเวิลด์ทัวร์นะแล้วโปเป็นนักร้องนำนะชื่อวงว่า Cumulus อันนั้นอ่ะโปคิดว่ามันเป็นความสำเร็จแรกของโปรู้สึกว่าเราไม่ได้ชอบร้องเพลงอ่ะ
ขนาดตอนร้องเรายังแบบกล้าๆกลัวๆเลยพอเราทำสิ่งนั้นเสร็จเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสามารถชายในมุมนี้ได้นี่หว่าเรากล้าที่เราจะได้ยอมรับแล้วลองทำอะไรใหม่ๆนั่นน่ะก็คือครั้งที่รู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเราสำเร็จแล้ว อาจยังไม่เห็นว่ารักมากมายอาจยังสงสัย ของผมก็ถ้าอัปเดตมาถึงวันเนี้ยสำเร็จหลายอย่างครับสำเร็จหลากหลายอย่างทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจและตั้งใจ ความสำเร็จมันวัดผลจากตัวเรามันมีหลากหลายเรื่องแค่ตื่นเช้ามาอาบน้ำแบบมีความสุขออกมาทำงานวันนี้ไม่ทุกข์เลยก็เป็นความสำเร็จหนึ่งแล้วสำหรับผมรู้สึกว่าความฝันหรือเป้าหมายผมมีหลากหลายครับมันเหมือนบ้านอ่ะของเปรียบเทียบบ้านเห็นภาพชัดเจนว่าบ้านใหญ่คือเราจะเห็นอย่างเงี้ยแต่แม่งมันมีห้องนอน minor room master room ห้องต่างๆนานาห้องของความสุขผมคือการอยากเป็นนักดนตรีที่สร้างสรรค์งานแบบของเราขายหรือไม่ขายอีกเรื่องนึงแต่ว่าภาพของความสำเร็จอื่นๆมันก็มีการเป็นนักแสดงก็เป็น living room อีกอันนึงที่มันเวลาเพื่อนมาบ้านใครเห็นเราเขาต้องมาเจอห้องนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นห้องที่สร้างรายได้ในแบบนึงให้เราให้สร้างรายได้ทั้งที่เป็นเงินรายได้ของความสุขอะความฝันเปลี่ยนไปไหมไม่เปลี่ยนแต่ว่ามันมีหลากหลายก็อยากได้มีเวลากับครอบครัวเยอะขึ้นจริงๆเคยตั้งไว้แล้วแหละก็ดีแต่ว่ามันก็เฟดหายไปนิดหน่อยนะก็อยากจะมีให้มากขึ้นเพราะว่าทุกวันที่เราโตขึ้นเขาก็โตขึ้นเหมือนกันแล้วเขาก็มากกว่าเราสัก25 30 40ปีอย่างเงี้ยหรือมากกว่าเราก็อยากจะมีเวลามีความทรงจำกับเขามากขึ้นอย่างเงี้ยครับ โปก็อยากทำงานเบื้องหลังเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันเป็น process ที่มันสามารถส่งต่อให้กับคนได้กว้างสมมตินะวันนี้โปมีความสุขอะต่อให้โปจะอยู่เบื้องหน้าเป็นนักแสดงหรือต่อให้โปจะอยู่เบื้องหลังที่คิดงานแล้วฝากคนอื่นถ่ายทอดไปอะเพราะว่ามันสามารถส่งความสุขได้กว้างอะมันเหมือน ถ้าเป็นผู้กำกับแล้วอ่ะบทพ่อผมว่าอีก20 ปี เรียกได้นะ แต่ถ้าพ่อหล่อเกินไปลูกจะทำไงอะ เอา คืออาจจะไม่ใช่แค่ผู้กำกับหรอกอาจจะเป็นแบบฐานะผู้ผลิตหรือว่าแบบการสร้างสรรค์ผลงานในมุมต่างๆเราก็กำลังเก็บประสบการณ์อยู่อะไรเงี้ยผมคิดว่าถ้าวันเนี้ยเรากินอาหารแล้วเราอร่อยคนเดียวมันก็มีความสุขนะถ้าวันนี้เรากินแล้วเราสามารถแบ่งให้คนได้กว้างขึ้นในช่องทางต่างๆบอกว่ามันมีความสุขล้นเลยนะแล้วยิ่งมันเป็นผลงานที่แบบมันย้อนกลับมาชิมได้เสมอบอกว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ดีอย่างเหมือนซีรีส์ชายเนี่ยสมมุติว่าคนดูเรื่องนี้แล้วมีความสุขโอเคพอเขาดูจบไปวันหนึ่งที่เขาแบบรู้สึกไปเจอผ่านอะไรมามันหนักกับชีวิตหรือเศร้ามากเขาจำได้ว่าเขาเคยทำสิ่งที่มีความสุขเขาก็จะกลับมาดูใหม่แล้วพอเขาดูเขาก็มีความสุขอีกโบคิดว่ามันเป็นการรู้แล้วว่าอาหารอันเนี้ยอยู่กินแล้วมีความสุขแน่นอนบอกว่ามันถ้ามันได้ในวงกว้างมันก็เป็นเรื่องราวดีๆคือความเจ๋งของงานศิลปะมันมีอย่างหนึ่งมันเหมือนจังหวะที่เราเสพครับแล้วเวลาผ่านไปเรามาเห็นอันเดิมมันเป็นเหมือน time capsule ของความรู้สึกผมก็เลยอินเลิฟกับเพลงไงฮะเพลงมันแป๊บเดียวเสร็จแป๊บเดียวฟังเพลงเศร้าบางทีผมจะนึกถึงแม่ก็ได้ทั้งที่แม่คือความสุขของผมอะไรเงี้ยดังนั้นเรื่องนี้ที่โปบอกก็คงเป็นคล้ายๆกันเรามี time capsule ร่วมกันตอนนี้พอเวลาผ่านไปกลับมาอีกทีมันก็คงหาความรู้สึกแบบนี้อีกยากนะครับ แฟนๆชอบเปรียบเทียบซีรีส์วายค่ะในฐานะที่เราเป็นนักแสดง ครับ เรารู้สึกยังไงบ้าง เปรียบเทียบกับ เปรียบเทียบเรื่องนี้กับเรื่องนี้เปรียบเทียบนักแสดงคนนี้กับคนนี้อะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติที่คนจะเปรียบเทียบอะครับผมเป็นคนไม่ค่อยชอบเปรียบเทียบในเชิงลบแต่ถ้าเราเจอใครเปรียบเทียบในเชิงลบมันสัจธรรมอะครับมันต้องมีอยู่แล้วมีเยอะด้วยบางทีเปรียบเทียบผมกับโปว่าเอ๊ะคนนี้ต้องเด่นกว่าคนนี้ผมว่าจริงๆแล้วอาจจะเป็นเรื่องที่ถ้าเรามองกลับพลิกกันนิดนึงก็คือมันมีคำว่าวินวินมันควรจะวินวินไปด้วยกันวงการวายเหมือนกันนะครับควรจะวินวินไปด้วยกันเพราะว่าอุตสาหกรรมซีรีส์วายหรือ BL ของไทยเนี่ยผมว่าคือหนึ่งที่เป็นหนึ่งในตองอูคือมันแข็งที่สุดในโลกแล้วครับจะเป็นกฎหมายเองเป็นต้นทุนในการผลิตเองเป็นบุคลากรของคนเองเนี่ยต่างๆนั้นเป็นจุดแข็งมากๆดังนั้นมาตัดขากันเองมันน่าเสียดายครับเหมือนผมกับโปผมก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องวินวินต้องโตไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเวลาเห็นอะไรมาอย่างนั้นก็รู้สึกน่าเสียดายน่าเสียใจจังที่เขาคิดอย่างนั้นแต่ว่าเราห้ามความคิดเขาไม่ได้หรือไม่เคยไปแบบพยายามดีแคลร์ว่าเฮ้ย
1 2 3 4มันดีกว่าไม่เปลี่ยนตัวยังยากเลยเปลี่ยนคนอื่นเปลี่ยนไม่ได้หรอก โปก็คิดคล้ายๆพี่มายนะเวลาแบบมีคนมาเปรียบเทียบโปคำๆนะโปรู้สึกว่าเรากับเขามันคือคนละคน เราโตมาคนละแบบเรามีความเชื่อคนละแบบเป้าหมายในชีวิตแล้วก็ไม่เหมือนกันเป้าหมายของการทำงานก็ไม่เหมือนกันแต่ถ้าเราอยู่ในเส้นทางเดียวกันหรือคล้ายๆกันน่ะถ้าเราเดินไปด้วยกันน่ะมันก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะคือถ้าเกิดว่าคนนึงทำงี้คนนึงคิดแบบนี้คนนึงแล้วขัดขากันทำงี้เลยเพราะว่ามันตลกอ่ะแทนที่คือเหมือนพอแบบจับกลุ่มกันอ่ะแล้วเดินไปเพราะว่ามันแข็งแรงแล้วมันสามารถสร้างอินดัสทรีเนี้ยให้มันกว้างมากขึ้นไปได้แล้วมันทำอะไรได้อีกหลายอย่างเลยผมว่า organic growth มันเป็นสิ่งที่ดีครับการแข่งขันเป็นเรื่องธรรมชาติแข่งขันดีแต่ว่าถ้ามันไม่ organic แล้วหรือมันอิจฉามากจนแบบแฟนคลับฝั่งนึงมาทำอะไรก็ตามแอนตี้อีกฝั่งนึงเยอะเนี่ยผมน่าเสียดายที่ภาพรวมเองมันทำให้ทุกอย่างมันช้าลงไม่แต่รู้สึกว่าดีในจังหวะตอนนั้นมั้งที่เปรียบเทียบในเชิงลบแต่ว่าสุดท้ายแล้วเอาค่ำมันก็จะช้าลงผมก็รู้สึกแค่นั้นเพราะว่ากับเรื่องอื่นเหมือนกันก็เป็นไม่ใช่แค่วงการวายหรอกครับ ไหนลองใส่ไมค์ลองมองนิดเนี่ยไปมา ตลอดระยะเวลาที่ทำงานด้วยกันกับมันเป็นยังไงบ้างเราทะเลาะกันบ้างไหมตามภาษาคนทำงานกันถ้าทะเลาะกันส่วนใหญ่เป็นเรื่องอะไร เอาจริงๆไม่ค่อยทะ เอา เลาะ จริง ไม่ เอาจริงทะเลาะกันน้อยมาก ถ้าสำหรับพี่ว่าไม่เคยทะเลาะกันคือทะเลาะกันคือต้องแบบมันเป็นอะไรนึกออกไหมฮะแบบคือมันทะเลาะกันแต่ว่าถ้าไม่เข้าใจหรือมีความเห็นที่แตกต่างกันแล้วรู้สึกว่าไม่พูดกันในบางจังหวะที่ผ่านมามันเกิดขึ้นได้อะคือพอมันอยู่ใกล้กันทำงานด้วยกันลิ้นกับฟันอะไรเงี้ยมันเป็นธรรมชาติที่มันขบโดนเจ็บก็ต้องพักแป๊บหนึ่งจะให้เคี้ยวข้าวต่อเลยจังหวะนั้นก็คงไม่ใช่อะไรเงี้ย เพราะว่าขึ้นอยู่จังหวะเวลานะสมมุติว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องการจัดการเดี๋ยวนี้มันก็แค่พูดคุยกันแล้วก็จัดการอารมณ์แล้วก็พูดคุยกันแต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่แบบ 3 เดือนหน้าก็ไม่เป็นไร มันก็ต้องปล่อยไปก่อนมั้ง จริงด้วยเหตุผลด้วยเป้าหมายที่เหมือนกัน วิธีการที่จะไปตรงนั้นมันอาจจะต่างกันเลยแบบอาจจะเห็นไม่ตรงกันผมรู้สึกอย่างนั้นมากกว่าเพราะว่าหลักๆเลยอ่ะมันดราม่าน้อยมันไม่มีดราม่าเราไม่ได้แบบ คิดเล็กคิดน้อย เฮ้ยแบบทำไมพี่ทำงี้วะหรือว่าแบบเฮ้ยทำไมโปรมันทำงี้วะอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงไม่มีมันคงแบบอะไรวะเนี่ยแล้วก็แค่แบบพวกเราต่างจะ go on ทำงานกันต่อคือจริงๆแล้วผมเชื่อว่าโปรเป็นคน logical มากผมก็ logical มากนะครับแต่ก็ยังงงว่า logical ขนาดนี้มาอยู่ในฟิลของที่ใช้เรื่องของ emotional เยอะได้ยังไงแต่ก็นั่นแหละแต่สุดท้ายพอมันอยู่กับตัวเองอ่ะมันจะมีความคิดเป็นลำดับขั้นตอน inside out outside in บ้าๆบอๆอะไรของผมอ่ะผมจะคิดพยายามทำความเข้าใจคนอื่นคือสิ่งที่สำคัญเหมือนที่บอกไปตอนต้นเหมือนกันครับมันก็จะผ่านไปได้แต่ว่าคืออยู่พี่มายเขาง่ายตรงที่คือพอเขาไม่งี่เง่าหรือดราม่ามันเลยทำให้เดินกันอย่างสมูทคือโปเป็นคนขี้รำคาญคือถ้าเกิดแบบดราม่ามากๆเนี่ยโปก็จะไม่คุยเลยแต่พอเขามีเหตุผลแล้วเขามีการจัดการอารมณ์ของเขาอ่ะมันเลยทำให้แบบค่อยๆไปแล้วพอมันตัดเรื่องดราม่าออกไปมันก็คือมันคุยกันแค่งานอ่ะแล้วเป้าหมายเราตรงกันไหมนงกันเดินกันต่อไปแล้วโปว่ามันง่ายอ่ะโปโชคดีตรงที่โปได้คู่ที่มายในการทำงานคือคู่มันเป็นเหมือนพาร์ทเนอร์แบบเหมือนเพื่อนคู่คิดเป็นพี่น้องอะไรเงี้ยโปรู้สึกว่าเขาไม่เคยมีความอยากเด่นหรือโปก็ไม่ได้รู้สึกว่าโปต้องเด่นกับเขาก็มีอยากเด่นบ้างแต่อยากเด่นไปพร้อมๆกันไม่โปคิดว่าตลอดเวลาที่ทำงานมาพวกเราอยากเดินทางไปทั้งคู่วันนี้โปอ๋องพี่มายก็จะโอเคซัพพอร์ตจะพูดแทนวันนี้พี่มายอ๋องโปก็จะพูดแทนหรือบางอันเขาพูดติดโปก็จะพูดแทนบางโปพูดติดเขาพูดแทนโปคิดว่ามันซัพพอร์ตกันเนี้ยโดยที่เราไม่ต้องพูดกันเลยด้วยซ้ำคือมันแค่ฟังกันแค่มองกันอ่ะเขาลงมือทำแล้วเราทั้งคู่มันโปว่ามันชิลอ่ะมันไม่ได้มีการแบบเฮ้ยทำไมเราได้ไม่เท่ากันเลยอะไรเงี้ยคือมันโปคิดว่ามันน่าจะทำงานยากอ่ะที่มันต้องคิดเรื่องแบบเล็กน้อยอย่างนั้นนะคือพวกเราโตกันมากแล้วแหละคือโตกันถึงในระดับที่เราต้องนึกถึงอีกคนว่าเขามีมุมมองแบบนี้แล้วเรามีมุมมองแบบนึงแล้วตรงไหนที่มันจะคือตรงกลางพวกเราเพราะเราโตมาคนละแบบแหละมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่มันต้องปรับตัวถ้าเหมือนกันเนี่ยดิ
อันนี้ลำบาก ใช่ถ้าเหมือนกัน ถ้าเหมือนกันสมมุติโปกพี่มายเป็นน้ำทั้งคู่แล้วน้ำมันไหลไปเลยแล้วเราไปในที่ที่มันแบบมันไม่มีที่กั้นอ่ะแล้วเราก็จะไหลไปเลยแต่ถ้าพี่มายเขาเป็นดินแล้วโปเป็นน้ำโอเคคืออย่างน้อยดินเนี้ยจะซับน้ำไว้แล้วพอถึงเวลาที่ต้องใช้น้ำดินมันสามารถที่จะบีบแล้วมันมีน้ำออกมาได้ดินที่ต้องใช้ให้มันสร้างความแข็งแรงน้ำสามารถแบบปลีกตัวออกไปก่อนได้ไปสร้างความแข็งแรงหรือว่าน้ำที่ต้องการการปรับตัวและลื่นไหลเยอะๆเนี่ยสามารถไปได้เพราะว่ามันเหมือนกันไม่ได้หรอก ทีแรกจะเป็นดินเหนียวไม่เป็นก็ได้เป็นดินล้วนก็ได้ เป็นดินล้วน น้ำไหลผ่านไม่ได้ ดินล้วนแล้วกันเดี๋ยวพี่เป็นดินล้วนเองป๊อปแรกที่รู้สึกคืออยากให้โปประหยัดซึ่งโปอาจจะไม่ได้สิ้นเปลืองนะ อาจจะไม่ได้สิ้นเปลืองนะแต่แค่บอกให้โปประหยัดเฉยๆเพราะว่าก็แค่ช่วยเตือนเป็นอย่างนั้นเสื้อผ้าแฟชั่นใช้คำว่าแฟชั่นเสื้อผ้าหมวกอะไรเงี้ยเพราะเราก็เป็นเราก็มีจังหวะหลวมไปลึกเหมือนกันจะอะไรที่เราชอบใช่เราก็บอกตัวเองเพราะเราก็เลยอยากจะบอกสิ่งที่เตือนตัวเองกับเขาเหมือนกันว่าเฮ้ยประหยัดหน่อยก็อาจจะไม่ได้เปลืองมากหรอกมั้งแต่ว่าก็เป็นการช่วยกันเตือนนะครับจริงๆแล้วคือแค่เห็นเขาแฮปปี้มันก็โอเคแล้วนะเพราะโปว่าจะไปบอกเขาว่าต้องเหมือนเราหรือว่าบอกว่าต้องทำแบบนี้แบบนั้นมันก็เป็นความคิดเรานะแต่เราก็แค่ respect แล้วก็ support เขาเพราะว่ามันอันนี้เป็นมุมมองณวันนี้ไงคือถ้าเป็นสมัยก่อนมันก็จะมีแบบอยากให้พี่มายทำอันนี้ได้ดีขึ้นอยากให้พี่มายอย่างเงี้ยแต่พอณวันนี้มันแบบมันเหมือนมันผ่านอะไรกันมาเยอะมันเลยรู้สึกว่าแค่เห็นเขาแบบแฮปปี้กับสิ่งที่เขาเลือกในมุมต่างๆเพราะว่าแฮปปี้แล้วคือโปว่าคือถ้าได้คุยกับพี่ปอนผู้บริหารเบียร์คราวเนี่ยรวมถึงโปด้วยว่าการทำงานกับพี่มายเป็นเพราะว่าเราเป็นคู่ที่ซิงค์กันไม่ว่าจะมุมต่างๆมุมสัมภาษณ์ในมุมการแสดงในมุมการทำงานเพลงคือแล้วพอมันซิงค์กันมันก็ควรที่จะมากลับมาร่วมงานกันอีกว่าโอเคณวันนี้มันโตขึ้นแล้วมันผ่านโลกกันมาแล้วพอได้กลับมาร่วมงานกันโอเคเราจะถ่ายทอดความเป็นตัวละครในมุมต่างๆออกมายังไงอย่างพี่มายเขาชอบเพลงแล้วก็ไปในมุมฮิปปี้ว่าฮิปปี้ในยุคนั้นมันถ่ายทอดออกมาเป็นไงคือวัตถุดิบก่อนจะก่อเป็นตัวเนี้ยมันมีเยอะอยู่แล้วของโปก็มีคือพื้นฐานโปเป็นคนแบบจริงจังชอบสอนแล้วโปชอบอธิบายแล้วประกอบพี่มายเขาเป็นคนแบบสบายชิลๆคนคือเหมือนที่มันก็เลยมีเอาเชื้อมาขยายต่อแต่สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่มันขยายเพราะเป็นมายหรือโปนะมันขยายเพราะมันคือคนในสังคมปัจจุบันเองก็ตามจะมีคนลักษณะแบบนี้มาประกอบกันซึ่งเราย้อนกลับไปในช่วง1969เพราะรู้สึกว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ประเทศไทยมีเสน่ห์มากมันมีความหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็รับบทเป็นตัวตนที่คล้ายๆตัวเราเข้าไปอะไรเงี้ยที่สำคัญคือเราก็จะเล่าผ่านเพลงด้วยมันก็จะมีชาย original soundtrack ซึ่งมันสามารถแบบฟังได้ในสตรีมมิ่งแบบหลายๆแพลตฟอร์มเลยซึ่งมันมี9เพลงในเพลงเหล่านี้มันก็จะบอกความรู้สึกของตัวละครหรือเนื้อเรื่องแตกต่างกันไปคือถ้าอยากรู้เป็นไงสามารถเสิร์ชเข้าไปฟังกันเลยชาย original soundtrack คือในมุมมองแบบเอาไซด์อินเข้ามานะผมชอบคิดอย่างเงี้ยว่าคนที่ไม่ชอบดูซีรีส์วายหรืออะไรก็ตามเนี่ยจริงๆตัวแท็กเองเนี่ยทุกแทร็กเนี่ยถูกสร้างมาอย่างดีอย่างน้อย6เพลงที่เทโลทำให้ก็มาจากแรนเฮดเลอร์ที่เขาเป็นโปรดิวเซอร์แล้วแต่งเนื้อทำนองกับทีมเขาอะไรอย่างเงี้ยถ้าคนอยู่ในวงการเพลงก็รู้อยู่แล้วเขาคือ One Republic ทำ Counting Star ทำ Hello ของ Beyonce ทำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็เป็น Executive Producer เรื่องเพลงให้6เพลงแล้วก็มีอันอื่นๆอีกที่มาซัพพอร์ตรวมถึงพี่เจมนทนก็ทำให้2เพลงที่เป็นเพลงธีมซองพาร์ทเพลงคิดว่าไม่น่าจะเขินเวลาพูดนึกออกไหมถ้าคนทำงานศิลปะถ้ามันภูมิใจได้พูดมันก็อยากจะพูดเพราะอันนี้ผมภูมิใจกับ9เพลงนี้ที่พี่ๆเขาตั้งใจกันทำใจมากคือเดี๋ยวจริงๆเรื่องนี้มันไม่ใช่เบียวจริงๆเรื่องนี้มันคือ Original Gay Series เรื่องแรกของไทยแล้วก็โชคดีมากที่ได้ออนใน VTV ครับแล้วก็ออนในช่อง 7 HD คือโปคิดว่ามันน่าสนใจตรงที่บทเพลงของเรื่องนี้มันไพเราะมากเพราะคือการทำหนังมันก็ยากแล้วเนาะการทำซีรีส์ยากแล้วแต่การทำเพลงที่ให้เหมาะกับบ่งบอกความรู้สึกตัวละคร
เพราะว่ามันยากกว่าแล้วมันดันสวยงามด้วยนี่สิเสน่ห์ของซีรีส์เรื่องชายเนี่ยมันไม่ให้ต่างจากแบบหนังชายหญิงทั่วไปเลยคือการวิธีการเล่าเรื่องคือเหมือนกันแล้วภาพก็สวยงามเพลงก็เพราะมันก็แค่เป็นผู้ชายที่เขามีอะไรกัน รักกัน มีอะไรกันรักกันใช้ชีวิตร่วมกัน ใช่ เพราะมันไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากหนังแบบจอนราอื่นเลย จริงๆ แล้วในเวอร์ชันของ VTV อ่ะมันคือออเคสตริกมันพ้องกับคำว่าออเคสตราคือหมายความว่ามันจะมีเครื่องวงเยอะๆที่มันแบบว่าโหเล่นบรรเลงเพลงกันอย่างเต็มที่แบบทุกคนสีกันอย่างเต็มที่มันทำให้แบบอรรถรสดูมันแบบโหเต็มอิ่มอะหนักแน่น ใช่ประมาณนั้น และที่สำคัญอย่าลืมฝากอีกทีหนึ่ง Music Streaming ทุกช่องทางก็เป็น Original Soundtrack ทั้ง 9 เพลงของ Shine The Series ที่ Music Streaming ทุกช่องทางฝากด้วยนะครับ เชื่อว่าต้องชอบทั้งเพลงแหละ